มาดูลูกนกอายุ17 วันนะคะเพิ่นออกวันที่1นะคะ1สิงหานะคะนี่ค่ะอันนี้อายุครึ่งเดือนนะคะ อายุ16-17 วันนะคะตัวใหญ่ปะคะพี่น้องแต่ว่าเบิ่งผืดประทันได้นะคะเกิด1 สิงหานะคะอันนี้1 สิงหาอายุครึ่งเดือนแล้วครับดูเพศยังไม่ได้ครับอาหารก็จะเป็นอาหารของไก่น้อยนะคะอันนี้ระดับกินเก่งมาก กินเก่งมากค่ะนะคะ